เลิฟฟรีซีนเอนเตอร์เทนเมนต์คัมภีร์ร้อยกตัญญูพระบรมอารยธรรมราชเจ้าผู้เท่าทั้งใสฟ้าดินให้ความสำคัญกับความกตัญญูอันดับแรกกตัญญูทำให้บ้านสงบสุขผู้กตัญญูมักได้บุตรกตัญญูผู้กตัญญูได้ลูกหลานฉลาดเรืองปราดความกตัญญูเป็นก้าวแรกของคุณธรรมผู้กตัญญูจากโลกนี้ไปแล้วได้เป็นเซียนแต่ก่อนขุนนางซื่อสัตย์ภักดีมักได้จากลูกกตัญญูฮ่องเต้คัดเลือกขุนนางล้วนมุ่งหาจากลูกกตัญญูซื่อสัตย์สุจริตทุ่มเทความกตัญญูต่อพ่อแม่อย่างสุดจิตสุดใจกตัญญูไม่ใช่เพียงแค่ให้พ่อแม่ได้รับประทานและมีสวมใส่ความเลิศล้ำคือกตัญญูออกจากใจถูกตำหนิว่ากล่าวจากพ่อแม่มิโต้ตอบคือกตัญญูน่าเสียดายไม่มีใครเข้าใจคำว่ากตัญญูกลับใจมากตัญญูคืนสู่หลักธรรมสรรพสิ่งเป็นอุปสรรคเพราะด้วยไม่กตัญญูจึงรู้ว่าความกตัญญูได้สะเทือนถึงฟ้าเบื้องบนกตัญญูทำให้ราบรื่นมีค่าหาอะไรเปรียบไม่ได้ผู้กตัญญูไม่ได้แยกชายหรือหญิงบุญวาสนาได้ด้วยเพราะเป็นคนกตัญญูฟ้าให้การดูแลลูกกตัญญูเป็นพิเศษทุกๆคนกตัญญูต่อพ่อแม่ได้กตัญญูและเคารพยำเกรงพ่อแม่เหมือนเคารพยำเกรงต่อฟ้าทุกคำพูดจากลูกกตัญญูล้วนแสดงความกตัญญูสะพ้ายกตัญญูใบหน้าลักษณะงดงามยิ่งมีโอกาสแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่สามีอย่างเต็มที่จึงได้ชื่อว่าเป็นสีสะพ้ายเป็นเมธีชนบุรุษสตรีต้องเริ่มจากกตัญญูก่อนปฏิบัติตาม3คุณสมบัติ4ของบุรุษสตรีความกตัญญูต้องมาก่อนผู้มีความกตัญญูเป็นที่เคารพนับถือในหมู่บ้านในครอบครัวทุกคนกตัญญูเด็กผู้ใหญ่ปรีเปรมเกษมสารลูกกตัญญูมักเชิญชวนให้ทุกคนกตัญญูจารีตประเพณีดีงามอุปนิสัยดีงามเพราะความกตัญญูยังมีชีวิตอยู่ลูกกตัญญูเป็นคนมีคุณค่าสูงส่งเมื่อหมดอายุลูกกตัญญูได้รับการเทิดทูนชั่วกาลนานดำเนินชีวิตในสังคมคนที่กตัญญูมีพลานุภาพยิ่งความกตัญญูสะเทือนฟ้าสะเทือนดินคำพีกตัญญูเตือนใจให้เรากตัญญูกตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อบรรพบุรุษพ่อแม่ให้กำเนิดลูกหวังได้ลูกกตัญญูเป็นคนกตัญญูเป็นลูกที่ดีเป็นคนต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ลูกหลานเกิดมาก็จะกตัญญูเช่นกันหากไม่กตัญญูต่อพ่อแม่เมื่อยากลำบากอย่าโทษฟ้าดินลูกกตัญญูหน้าตาราศีสดชื่นเบิกบานกตัญญูต่อพ่อแม่เคารพพี่ชายมีความสุขยามพ่อแม่มีชีวิตอยู่ไม่รู้จักกตัญญูท่านสิ้นไปแล้วมาเสียใจภายหลังว่าควรกตัญญูก็สายเกินแก้กตัญญูจากใจไม่ใช่แสดงออกจากโฉมหน้าอาการกตัญญูมีค่าอยู่ที่การปฏิบัติไม่ใช่แค่คำพูดในครอบครัวกตัญญูกันทุกคนบ้านสุขสันต์ลูกกตัญญูปกครองบ้านเมืองประชาราษฎร์ร่มเย็นธัญพืชเก็บเกี่ยวสมบูรณ์เพราะด้วยกตัญญูกตัญญูอย่างเดียวบ้านเมืองสงบสุขกตัญญูได้มิได้อยู่ที่มีหรือจนประทับดีรู้ซึ้งถึงจิตใจพ่อแม่เป็นลูกกตัญญูพี่น้องรักใคร่กันก็คือกตัญญูอดทนยอมโอนอ่อนก็คือกตัญญูในภาวะยากลำบากยังกตัญญูนี่จึงเป็นกตัญญูที่แท้จริงกตัญญูทำให้ใบหน้าเบิกบานขณะทั้งคู่ยังมีชีวิตยิ่งเหมาะที่จะกตัญญูเมื่อท่านใดท่านหนึ่งไม่อยู่ยิ่งต้องกตัญญูต้องรีบกตัญญูเพราะเวลาไม่คอยท่ากตัญญูเป็นหน้าที่ของลูกส่วนอายุไขของท่านขึ้นอยู่กับฟ้าเบื้องบนท่านยังมีชีวิตอยู่ให้ความกตัญญูได้คือกตัญญูจริงหลังจากท่านสิ้นไปแล้วค่อยมากตัญญูก็ไร้ประโยชน์ความกตัญญูสืบทอดกันมาเป็นสิ่งล้ำค่าจิตกตัญญูละมุนละไมหวานชื่นยิ่งแพ้แก่คุกเข่าดื่มนมแม่คือรู้กตัญญูอีกาหาอาหารมาป้อนแม่กานี้แหละคือกตัญญูเป็นคนหากไม่รู้จักกตัญญูยิ่งกว่าเดียรฉานน่าสงสารยิ่งความดีทุกอย่างมึงกุศลกตัญญูต้องมาก่อนต้องรู้ว่ากตัญญูคือรากฐานคุณความดีสวดมนต์ไหว้พระทำความดีก็นับว่ากตัญญูกตัญญูอาศัยพระพุทธขึ้นสู่สวรรค์ชั้น9ความกตัญญูยิ่งใหญ่กว่าอื่นใดความกตัญญูไม่สิ้นสุดอนันตกาลคัมภีร์นี้ทุกบรรทัดมีคำว่ากตัญญูห่างหายกตัญญูคุณธรรม6,000ท่อง10จบกล่าวคำกตัญญู1,000ครั้งท่อง100จบกล่าวคำกตัญญู10,000ครั้งท่านจบ10,000จบท่องสม่ำเสมอเพราะร้ายใครมาลายสิ้นได้ด้วยท่องคัมภีร์100กตัญญู